เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะนอกเหนือไปจากเรื่องของฝนตกฉับพลันน้ำท่วมฉับพลันฝนตกสะสมแล้วพายุก็เป็นอีกภาวะหนึ่งที่ต้องระวังนะคะภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นนาทีที่เกิดพายุงวงช้างในจังหวัดปราจีนบุรียาวนานกว่า10นาทีด้วยกันทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นหลายต้นแล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นกีดขวางการจราจรด้วยค่ะไปไหนข้างอ๋อเนี่ยบอกว่าอะไรไปแล้วอะไรเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้นะคะพายุงวงช้างพัดอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนานกว่า10นาทีด้วยกันโดยผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งที่ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุสามารถบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้ค่ะแล้วผลของพายุงวงช้างทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงในพื้นที่หมู่ที่7ตำบลบางเดชะอำเภอเมืองหักโค่นลงมารวม7ต้นด้วยกันแล้วมีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกพายุทำให้หักโค่นลงมากีดขวางการจราจรตลอดเส้นทางยาวกว่า5กิโลเมตรด้วยนอกจากนี้ยังส่งผลให้ในพื้นที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมไฟดับตลอดเส้นทางแบบนี้การจราจรติดขัดเป็นระยะทางยาวมีทหารจากค่ายจักรพงศ์นำกำลังพลกว่า20นายมาจัดการจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่แขวงการทางปราจีนบุรีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรีนำกำลังเจ้าหน้าที่ใช้เลื่อยยนต์มาตัดกิ่งไม้ข้างทางแต่เนื่องจากมีต้นไม้ขนาดใหญ่หักล้มเป็นจำนวนมากค่ะก็ใช้เวลาตัดกันอยู่นานในที่สุดต้องใช้รถแทรกเตอร์มาช่วยกันดันกิ่งไม้ลงไปในไหล่ทางใช้เวลานานถึง2 ชั่วโมงจึงสามารถเปิดการจราจรได้ส่วน